Hello welcome to my channel สวัสดีค่ะเจอ้อ Explorer UK วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เจอ้อก็จะมาเตรียมตัวกินแบบว่า traditional English food แบบว่าสไตล์ของคนอังกฤษนั่นก็คือ roast dinner วันนี้ไม่ได้ทำเองเพราะว่าทำไม่เก่งเท่ากับมีคนหนึ่งเป็นแบบเชฟรับเชิญมาจะพาไปดูSteve cooking again. Yay! Going his room. Hey, hello, this is Steve. I have a beautiful little pig here. You have little หมูน้อยมีหมูน้อยหนึ่งอันมันก็คือwhat pig what part of the pork is it Loins, and this is going to be this one อันนี้เป็นหมูเป็น joint bonelessซื้อมาจากร้าน ร้านทั่วไปก็จะมีหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยมันก็จะพันมาให้เราเข้ารูปเข้าทรงแบบนี้เลยก็เราจะทำการแบบว่าปรุงรสนิดนึงก็ใส่โอลิฟออยล์ลงไปเอามาทาหมูออกจะเป็นแนวแบบว่าเฮลตี้นิดนึงใส่เกลือลงไปอันนี้เป็นเกลือพิงค์ฮิมาลายันโซลอันนี้เป็นเกลือสีชมพูเพราะว่าเจ๊อ้อเป็นคนชอบแบบว่าเป็นคนเฮลตี้นิดนึงก็จะกินแบบว่าของที่มีประโยชน์แล้วก็ใส่ black pepper black pepper. yes it has พริกป่น Pig bong. yes พริกป่น So, 190. ตั้งเตาไว้ที่ประมาณ190องศาอันนี้เป็นเซลเซียสนะคะแล้วก็เป็นตั้งเตาไว้ให้มันแบบว่าร้อนเราก็จับหมูที่เราบอกว่าทำการปรุงรสนั้นนะจับเข้าไปในเตาอบแล้วก็อบสักประมาณ1 ชั่วโมงกว่า How long is it? 1.5 hours at that rate. 1 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าหมูที่เราได้มามันก็ไม่รู้ว่าสตีฟเป็นคนทำก็คือน้ำหนักที่ได้ก็จะสุกพอดีไปนางบอกว่าจะเป็นกระบวนการทำของแบบว่าทำโรสต์โพเตโต้ก็คือแบบว่าเตรียมมันสำปะหลังที่ได้มันสำปะหลังที่ได้นางสตีฟก็จะเอาเป็นที่เราใช้ก็คือ Maris Piper อันนี้หน้าตาแกะออกมาให้หน่อย Can you just open it up หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ไซส์ก็ประมาณแบบว่าครึ่งฝ่ามือนิดนึงไม่ได้ใหญ่มากก็จะเอามาปอกเปลือกปอกเปลือกโปเตโต้เป็นแบบนี้เราก็ปอกแล้วก็หั่นประมาณเป็นครึ่งเสี้ยวเสร็จแล้วเราก็เอาเขาไปต้มสักพักหนึ่งให้มันแบบสุกแต่ไม่ต้องสุกมากเกินไปก็ต้มมันที่เราได้เมื่อตะกี้เนี้ยเสร็จแล้วต้มเขาสัก10 นาทีเสร็จจากนั้นเราก็พักออกไปอย่างนี้ให้มันเย็นลงนิดนึงแล้วเราค่อยเอาไปเข้าเตาแบบเตาอบเพื่อที่จะทำการโรสต์ถ้าเป็นไปได้ก็จะใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ใส่เขาเรียกผักเขาเรียกที่นี่ว่าไทม์ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเป็นสมุนไพรที่แบบว่าส่งกลิ่นหอมให้มันเป็นแบบอโรมาที่แบบว่าดีมากแล้วเจ้าตัวนี้เจ๊อ้อก็จะไปได้เป็น
แม่ครัวแบบไม่ได้จำเป็นนะมันเป็น batter mix จะเป็นแบบว่า batter mix มันก็จะเป็นไอเดีย for Yorkshire แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปมาก็เอาใส่จับไข่โยนเซาน้ำตีแล้วก็เอาไปอบ Pork. Lovely. Crisping up a beauty, isn't it, the pork? I can use all the parsnips. Do you reckon that'll be enough? เตรียมผักไว้มีparsnip ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไร carrot แล้วก็เป็นเหมือนผักตั้งโอแล้วก็มีหัวหอม แล้วก็หมดแล้วมีแค่นี้เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำสตีฟทำการหั่นแล้วก็เอาใส่เครื่องปรุงอันนี้ใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วก็ใส่กระเทียมให้มันมีกลิ่นแล้วก็ใส่ฮันนี่ด้วยใส่น้ำผึ้งลงไปอีกนิดเพื่อความที่แบบว่ามันจะได้มีกลิ่นความหอมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง ready is that everything I believe so. จับยัดลูกก็อบไปสักพักหนึ่งโยกเชอร์พุดดิ้งที่เราตีไว้เมื่อกี้ส่วนผสมเราก็เอามาเทเป็นแบบว่านี่เป็นแบบว่าขั้นๆแบบเป็นเหมือนคัพเค้กอะแล้วก็ยัดเข้าไปหน้าตาแบบว่า Take โยกเชอร์ถือว่าโอเคฟูดีมากทำการหั่นสไลด์เป็นชิ้นๆพร้อมที่จะแบบว่าเสิร์ฟนะคะเสร็จแล้ว